วัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการสร้างมิติและวิธีเสียงนะครับในรถ Toyota Cross คันนี้นะครับอันดับแรกเรามาดูครับหลังจากที่เราได้ทำการถอดแผงประตูออกมาแล้วนะครับเราก็จะเห็นโครงสร้างภายในนะครับรวมทั้งตำแหน่งในการติดตั้งตัวลำโพงที่มากับทางดีลเลอร์นะครับซึ่งโดยทั่วไปนะครับในการติดตั้งตัวลำโพงมิเลนชุดใหม่เข้าไปนะครับก็จะถอดตัวลำโพงนี้ออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นลำโพงตรงรุ่นหรือลำโพงอะไรก็แล้วแต่ตำแหน่งในการติดตั้งก็ติดตั้งในช่องตำแหน่งเดิมนะครับโดยใช้เจ้าตัวสเปเซอร์นะครับซึ่งเป็นรูปวงแหวนหรือจะเป็นพลาสติก ABS แบบนี้นะครับก็ทำการแปะแล้วก็ติดเข้าไปอย่างนี้นะครับก็ไม่ได้แตกต่างจากการติดตั้งนะครับของเจ้าตัวลำโพงที่มากับทางดีลเลอร์นะครับการติดตั้งในรูปแบบนี้นะครับเป็นการติดตั้งนะครับในรูปแบบเดิมๆนะครับจนจะมีค่าอินซิเดนต์ค่อนข้างสูงอย่าลืมนะครับในการที่เราทำการติดตั้งตัวลำโพงในชุดใหม่เข้าไปนะครับเราก็ต้องนะครับให้ได้คุณภาพนะครับที่ดีที่สุดตามที่สเปคของเจ้าตัวลำโพงยี่ห้อนั้นได้ดีไซน์ออกมานะครับเพราะฉะนั้นทางทีมงาน Overhorn Sound ราชพฤกษ์นะครับเราก็ได้นำเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพงวิเลนนะครับโดยการนะครับสร้างเจ้าตัวสเปเซอร์ขึ้นมาใหม่นะครับเดี๋ยววันนี้ผมมีไดแกรมนะครับอธิบายเพื่อนสมาชิกจะได้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะครับอย่าลืมนะครับนะครับในการที่เราจะทำการติดตั้งตัวลำโพงมิเลนชุดใหม่เข้าไปนะครับตำแหน่งในการติดตั้งนะครับจะอยู่ในส่วนประตูนะครับ 80-90% สำหรับรถในบ้านเราโดยใช้โครงสร้างของเจ้าตัวบอดี้รถนะครับเห็นไหมฮะเป็นตัวตู้ลำโพงนะครับให้เจ้าตัวลำโพงมิเลนทำงานนะครับเพราะฉะนั้นเวลาลำโพงทำงานปุ๊บนะครับมันก็จะมีค่าพวก reflection ค่อนข้างสูงเนื่องจากโครงสร้างเนี่ยครับเป็นโลหะเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับทางทีมงาน Overhorn Sound ราชพฤกษ์เห็นครับเราได้นำเทคนิคในการติดตั้งตัวแผ่นแดมเข้ามานะครับเพื่อมาทำการติดตั้งตัวแผ่นแดมเข้าไปนะครับเพื่อเป็นการลดค่านะครับพวก reflection นะครับนี่คือเหตุและผลนะครับที่ทางทีมงาน Overhorn Sound ราชพฤกษ์นะครับเราได้นำเทคนิคในการติดตั้งตัวแผ่นแดมเข้ามาติดตั้งในระบบนะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับเรามาดูการทำงานในส่วนที่2ก็คือการทำงานของทางด้านหน้าลำโพงเห็นไหมครับผมต้องบอกว่าการติดตั้งนะครับในรูปแบบเดิมๆนะติดตั้งกันแบบนี้ฮะนะครับการติดตั้งรูปแบบเดิมครับติดปุ๊บก็ดังปกติแต่ผลที่ตามมาก็จะมีค่าพวก incident ค่า incident คืออะไรครับก็คือการตกกระทบเห็นไหมครับเวลาเราปิดประตูปุ๊บเห็นไหมครับเวลาลำโพงมันทำงานปุ๊บมันก็จะมีการค่า incident คือการสะท้อนไม่ว่าจะเป็นคอนโซลไม่ว่าจะเป็นเบาะนะครับพอมันมีค่า incident ค่อนข้างสูงปุ๊บมันจะมีค่าเรื่องของความต่างเฟสเพราะฉะนั้นทางทีมงาน Overhorn Sound ราชพฤกษ์นะครับเราก็ได้ทำการแก้ไขโดยการดีไซน์เจ้าตัวสเปเซอร์ขึ้นมาใหม่เพื่อเป็นการลดค่าพวก incident นะครับพร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้ามาในระบบนะครับนี่คือขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการสร้างมิติและวิธีเสียงทางทีมงาน Overhorn Sound ราชพฤกษ์นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูในคลิปต่อไปนะครับหลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ Overhorn Sound ราชพฤกษ์ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการสร้างมิติและวิธีเสียงของทางทีมงาน Overhorn Sound ราชพฤกษ์นะครับอันดับแรกนะครับเรามาดูเทคนิคในการติดตั้งตัวแผ่นแดมของทางทีมงาน Overhorn Sound ราชพฤกษ์นะครับเลือกใช้แผ่นแดมซึ่งมีคุณภาพนะครับมาทำการติดตั้งนะครับพร้อมกับทำการสร้างตัว enforcement นะครับหลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมทางทีมงาน Overhorn Sound ราชพฤกษ์นะครับทำไมถึงต้องมาเน้นในการติดตั้งตัวแผ่นแดมนะครับวันนี้ผมมีไดแกรมนะครับมาอธิบายเพื่อสมาชิกจะได้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นที่ทราบพอดีนะครับตำแหน่งในการติดตั้งตัวลำโพงมิดเลนนะครับ80-90 เซนนะครับสำหรับรถบ้านเรานะครับตำแหน่งในการติดตั้งก็อยู่ในส่วนของตัวประตูนะครับโดยใช้โครงสร้างของเจ้าตัวบอดี้รถเนี่ยนะครับเป็นตัวตู้ลำโพงนะครับให้เจ้าตัวลำโพงมิดเลนทำงานนะครับเนื่องจากโครงสร้างซึ่งเป็นโลหะนะครับเวลาลำโพงทำงานปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีค่าพวก reflection ค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นทางทีมงาน Overhorn Sound ราชพฤกษ์นะครับเราก็ได้นำเทคนิคในการติดตั้งตัวแผ่นแดมนะครับเข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับเพื่อเป็นการลดค่าพวก reflection นะครับนี่คือเหตุและผลนะครับที่ทางทีมงาน Overhorn Sound ราชพฤกษ์นะครับเราถึงนะครับเน้นในการติดตั้งนะครับเจ้าตัวแผ่นแดมนะครับทีนี้เรามาดูนะครับในส่วนการทำงานนะครับส่วนที่2ก็คือการทำงานของทางด้านหน้าลำโพงนะครับก็เป็นที่ทราบดีนะครับในการที่เราจะทำการติดตั้งตัวลำโพงมิเลนชุดใหม่ในการติดตั้งในรูปแบบเดิมๆนะครับก็จะใช้เจ้าตัวสเปเซอร์นะครับเป็นรูปแบบนี้ฮะจะเป็นพลาสติกเป็นยางเป็นโลหะก็ติดตั้งกันไปในรูปแบบนี้รูปแบบเดิมๆนะครับการติดตั้งในรูปแบบนี้นะครับเป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะครับลำโพงเรามีคุณภาพแต่ได้การติดตั้งที่ไม่ดี
การติดตั้งที่มีการหักล้างค่อนข้างสูงนะครับเราก็ได้คุณภาพเสียงในแค่ระดับหนึ่งนะครับแล้วมาดูเทคนิคในการติดตั้งของทางทีมงานอุปกรณ์ซาวด์ราชพฤกษ์เห็นไหมครับในการติดตั้งนะครับในรูปแบบเดิมๆพวกนี้นะครับมันจะมีค่าเราเรียกว่าค่า incident ก็คือการตกกระทบนะครับสังเกตเห็นไหมครับเวลาเราปิดประตูปุ๊บนะครับเวลาลำโพงทำงานปุ๊บนะครับมันก็จะเกิดค่า incident นะครับก็คือการตกกระทบมันจะมีผลเรื่องของความต่างเฟสเพราะฉะนั้นทางทีมงานอุปกรณ์ซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเราได้นำเทคนิคนะครับในการแก้ไขนะครับเพื่อเป็นการลดค่า incident นะครับโดยการสร้างตัวสเปเซอร์ขึ้นมาใหม่เพื่อให้เหมาะสมกับรถแต่ละรุ่นนะครับเพื่อเป็นการลดค่า incident พร้อมกับทีมการติดตั้งตัว extra link เข้าไปในระบบนะครับนี่คือเหตุและผลนะครับที่ทางทีมงานอุปกรณ์ซาวด์ราชพฤกษ์ครับเราถึงได้นำเทคนิคในการสร้างตัวสเปเซอร์เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงยนต์นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับดู extra link นะครับเห็นไหมเลือกใช้วัสดุเกรด A นะครับมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะครับเข้ามาติดตั้งนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเวอร์ฮอนซาวด์ราชพฤกษ์นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมพานะครับเพื่อนสมาชิกนะครับมาชมเทคนิคในการสร้างมิติและวิธีเสียงของทางทีมงานโอเวอร์ฮอนซาวด์ราชพฤกษ์หลายท่านอาจจะสงสัยทำไมทางทีมงานโอเวอร์ฮอนซาวด์ราชพฤกษ์นะครับถึงจะต้องมาเน้นในการติดตั้งตัวแผ่นแดมทำไมการติดตั้งแผ่นแดมของทางทีมงานโอเวอร์ฮอนซาวด์ราชพฤกษ์ถึงแตกต่างจากที่อื่นและนอกจากนั้นทำไมทางทีมงานโอเวอร์ฮอนซาวด์ราชพฤกษ์ทำไมไม่ใช้นะครับเจ้าตัวสเปเซอร์ตัวรองลำโพงนะครับที่มีขายในท้องตลาดทำไมถึงจะต้องมาทำการสร้างเองนะครับเดี๋ยวผมอธิบายเรื่องเจ้าตัวสเปเซอร์ให้ฟังก่อนนะครับซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยนะครับในการที่เราจะทำการติดตั้งตัวลำโพงมิเลนชุดใหม่เข้าไปนะครับก็จะต้องมาทำการติดตั้งเจ้าตัวสเปเซอร์นะฮะอันนี้เป็นรูปร่างหน้าตาของเจ้าตัวสเปเซอร์เป็นรูปวงกลมๆเป็นแค่วงแหวนอย่างเงี้ยนะครับถอดมาแล้วก็แปะเข้าไปแล้วก็ติดลำโพงเข้าไปนะครับก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับสำหรับในการติดตั้งในรูปแบบเดิมๆนะครับการทำงานของเจ้าตัวลำโพงนะครับลำโพงซึ่งมีคุณภาพทางวิศวกรนะครับได้ทำการออกแบบเจ้าตัวโครงสร้างของตัวลำโพงมานะครับให้ได้มิติแล้ววิธีเสียงที่ดีแต่ได้การติดตั้งนะครับที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับหรือการติดตั้งที่มีการหักล้างค่อนข้างสูงเราก็ได้คุณภาพเสียงได้แค่ระดับหนึ่งนะครับแทนที่เราจะได้คุณภาพเสียงตามที่วิศวกรผู้ออกแบบลำโพงนะครับทำการออกแบบมานะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ทางทีมงานอุปกรณ์ซาวด์ราชพฤกษ์ครับเราก็ได้นำเทคนิคในการสร้างมิติและวิธีเสียงเข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงยนต์เพื่อให้เจ้าตัวลำโพงที่เราทำการติดตั้งใหม่เข้าไปเนี่ยให้ได้คุณภาพที่สูงสุดเรามาดูครับอันดับแรกนะครับสาเหตุที่ทางทีมงานอุปกรณ์ซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเราถึงมาเน้นในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่นแดมนะครับวันนี้ผมมีไดแกรมนะครับอธิบายเพื่อนสมาชิกนะครับจะได้เข้าใจง่ายอย่างขึ้นนะครับตำแหน่งในการติดตั้งนะครับของเจ้าตัวลำโพงนะครับจะอยู่ในตัวของตัวประตูนะครับ 80-90% นะครับสำหรับรถในบ้านเรานะครับโดยใช้โครงสร้างของเจ้าตัวบอดี้รถนะครับเป็นตัวตู้ลำโพงให้เจ้าตัวลำโพงมีเลนส์ทำงานนะครับเนื่องจากโครงสร้างนะครับซึ่งเป็นโลหะนะครับเวลาลำโพงทำงานปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีค่าพวก reflection ค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทางทีมงานอุปกรณ์ซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเราก็ได้นำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่นแดมเข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับเพื่อเป็นการลดค่าพวก reflection นะครับนี่คือเหตุและผลนะครับที่ทางทีมงานอุปกรณ์ซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเราถึงนะครับพิถีพิถันในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่นแดมนะครับมาดูในส่วนที่2นะครับการทำงานของทางด้านหน้าลำโพงอย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงมิเลนชุดใหม่ก็จะใช้เจ้าตัวสเปนเซอร์นะครับที่เป็นขายทั่วไปนะครับเป็นรูปวงแหวนอาจจะเป็นพลาสติกเป็นแรปเปอร์หรือเป็นโลหะแต่การติดตั้งก็ติดตั้งในรูปแบบเดิมๆนะครับที่ผมบอกว่าน่าเสียดายนะครับลำโพงที่เรามีคุณภาพแล้วแต่ได้การติดตั้งที่ไม่ดีปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็ใช้งานคุณภาพของลำโพงได้แค่ 50-60% เพราะฉะนั้นทางทีมงานอุปกรณ์ซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเราก็ได้นำเทคนิคนะครับในการสร้างตัวสเปเซอร์ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อเป็นการลดค่าพวก incident ค่า incident คืออะไรครับก็คือการตกกระทบมันก็จะมีผลเรื่องของความต่างเฟสนะครับเพราะฉะนั้นทางทีมงานก็เลยทำการสร้างตัวสเปเซอร์ขึ้นมาเพื่อเป็นการลดค่าพวก incident พร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัว extra link เข้าไปในระบบนะครับนี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการสร้างมิติและวิธีเสียงของทางทีมงานอุปกรณ์ซาวด์ราชพฤกษ์ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับหลังจากที่เพื่อนสมาชิกนะครับได้เห็นนะครับ
เทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงมิเลนของทางทีมงาน Overhaul Sound ราชพฤกษ์ครับติดตั้งแบบไหนนะครับให้ได้มิติและวิธีเสียงที่ดี และนอกจากนั้นนะครับเราก็ได้นะครับคุณภาพเสียงของเจ้าตัวลำโพงที่เราได้ทำการติดตั้งเข้าไปนะครับและนอกจากนั้นนะครับดูขั้นตอนนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวซับนะครับที่หลุมยางอะไหล่ของทางทีมงาน Overhaul Sound ราชพฤกษ์นะครับก็เสร็จสิ้นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราลองไปทำการทดสอบฟังดูนะครับว่านะครับหลังจากที่เราได้ทำการออกแบบติดตั้งนะครับที่ได้มาตรฐานได้มิติและวิธีเสียงที่ดีแล้วเนี่ยนะครับมันให้ละเอียดและได้ชัดเจนขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบนะครับให้สังเกตนะครับการถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับได้โดดเด่นนะครับเสียงเขาร้องโปร่งใสกังวานนะครับปลายแหลมพิ้วนะครับเก็บรายละเอียดได้ชัดเจนนะครับเดี๋ยวมาทำการทดสอบฟังดูนะครับ In this world, I walk alone with no place to call my home. But there's one who holds my hand, the rugged road through barren lands. The way is dark, the road is deep, but He's become my eyes to see. หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบนะครับการทำงานของเจ้าตัวลำโพงวิเลนนะครับของยี่ห้อเบลิกนะครับซึ่งเป็นลำโพงผลิตจากอิตาลีแท้ๆนะครับมาทำการติดตั้งในรถ Toyota Quash ตัวนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราทำการทดสอบฟังนะครับการถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีครับถ่ายทอดมาได้โดดเด่นนะครับเสียงร้องโปร่งใสกังวานนะครับปลายแหลมพิ้วนะครับทั้งที่ในระบบเราก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับเพียงแต่เราเปลี่ยนลำโพงมิเลนชุดหน้าชุดหลังแล้วก็มีซับนะครับเข้าไปนะครับเพียงแต่เราเลือกอุปกรณ์ให้แบ่งกับเจ้าตัวฟอนต์นะครับเราก็ได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับไฮเอ็นด์นะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Toyota Quash คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับอยากจะได้มิติและวิธีเสียงนะครับที่ใสๆเหมือนกับรถ Toyota Quash คันนี้นะครับก็เชิญได้ที่ Overhaul Sound ราชพฤกษ์นะครับแล้วท่านจะพบกับเทคนิคในการติดตั้งที่แตกต่างจากที่อื่นหรือที่เชิญนะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ Toyota Quash คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับข้างหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่เราก็จะมานำเสนอให้ท่านได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก Overhaul Sound ราชพฤกษ์นะครับก็ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับ